สวัสดีค่ะทุกคนป้ารัตนาวดีกลับมาแล้ว จากคลิปแรกที่เราเรียนรู้กฎทองแห่งบาบิโลน เก็บเงิน ลงทุน และปกป้องทรัพย์ ป้าพบว่าหัวใจของความมั่งคั่งคือการต่อยอดโอกาส วันนี้ป้าจะพาทุกคนดำดิ่งสู่บุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน อีกครั้งราวกับเปิดประตูสู่สระที่ดอกบัวแห่งความรวยบานสะพรั่ง ในพุทธศักราช 2568 ที่ข้าวของแพง ค่ารักษาพยาบาลพุ่ง วัยเกษียณอย่างเราจะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ เราจะเริ่มด้วยเรื่องของชักครูท่าที่พลิกชีวิตสู่ความมั่งคั่งด้วยงานเสริมและความซื่อสัตย์ ต่อด้วยการรวมพลังชุมชน เช่นพ่อค้าบาบิโลนที่แบ่งปันความรู้ป้าจะชวนลองทำน้ำมะนาวโซดาขายในงานวัด หรือรวมกลุ่มทำของตกแต่งงานบุญ แล้วเราจะเรียนรู้การบริหารหนี้ให้เป็นนายตัวเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่จุดแสงดาวนำทางสู่ความมั่นคง ทุกเรื่องราวเหมือนเมล็ดที่ป้าอยากหว่านให้งอกงามในใจทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์ แชร์ ติดตามช่องป้าไว้นะคะ ฝากสนับสนุนผ่านลิงก์บายมีอะคอฟฟี่เพื่อให้ป้ามีแรงชงน้ำมะนาวเล่าต่อ ขอบคุณจอร์จเอสเคลสันและวัฒนาวงศ์ฉัตรที่มอบภูมิปัญญานี้ ไปเริ่มที่เรื่องของชักครูกันเลยค่ะ ขณะที่ป้าพลิกหน้าบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนไปยังเรื่องของชักครู ความฝันในใจป้าสว่างไสวดั่งแสงดาวที่นำทางในยามค่ำชาครูคือทาสในบาบิโลนที่ถูกโซ่ตรวนล่ามไว้ในเหมืองอันมืดมิดท่ามกลางความร้อน ฝุ่น และความสิ้นหวังที่กัดกินใจ เขาฝันถึงวันที่ร่างกายและจิตวิญญาณจะเป็นอิสระ ในพุทธศักราช 2568 ที่บำนาญน้อย ค่าน้ำค่าไฟพุ่ง ค่ารักษาพยาบาลและหนี้บัตรเครดิตคล้ายเงามืด เรื่องของชักครูเปรียบดังคบเพลิงที่ส่องทางให้วัยเกษียณอย่างเราว่า ไม่ว่าเริ่มจากจุดไหน ความมั่งคั่งก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้ามีใจที่มุ่งมั่น ชาครูเป็นทาสที่ทำงานหนักในเหมืองทองแดง ทุกวันเขาขุดแร่ใต้แสงตะเกียงจางๆ ร่างกายเหนื่อยล้าจนแทบล้ม เสียงค้อนกระทบหินดังก้องในหู แต่ใจเขายังฝันถึงอิสรภาพ จนวันหนึ่งนายของเขา พ่อค้าผู้มั่งคั่ง สังเกตเห็นความซื่อสัตย์ของชักครูที่ไม่เคยโกงแม้แต่เหรียญเดียว นายจึงสอนเขาค้าขายเล็กๆ ชักครูเริ่มจากรับจ้างส่งของในตลาดบาบิโลนที่คึกคัก เขาตื่นตี 4 เดินผ่านตรอกแคบๆ เพื่อส่งผ้าและเครื่องเทศ ได้เงินเพียงหยิบมือ แต่เขาทำด้วยใจ เก็บทุกเหรียญอย่างระวังดั่งสมบัติล้ำค่า ป่านึกถึงช่วงเวลาเกษียณใหม่ๆ ป้ามีบำนาญ 12,000 บาท แต่ค่าใช้จ่ายคล้ายน้ำที่ไหลออกจากตะกร้า ป้าตื่นใจเมื่อเห็นว่า ถ้าชาครูทำได้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย ป้าก็ต้องทำได้ ชักครูยังสอนว่า ความซื่อสัตย์คือสมบัติล้ำค่า เขาไม่เคยโกงลูกค้า แม้จะได้กำไรน้อยในตอนแรก แต่ชื่อเสียงของเขาทำให้ลูกค้าหนาแน่น ป้าลองทำตาม ทุกครั้งที่ขายน้ำมะนาว ป้าใช้มะนาวสด ใส่น้ำตาลคุณภาพดี ลูกค้าบอกต่อจนป้าต้องตื่นเช้ามาทำเพิ่ม ป้าลองทำน้ำสมุนไพรจากใบเตยในสวน ขายในงานชุมชน ขวดละ 20 บาท วันละ 10 ขวด ได้ 200 บาท เดือนหนึ่ง 6,000 บาท ช่วยซื้อข้าวสารและของใช้ได้ ป้าสร้างเครือข่ายลูกค้าประจำ โดยส่งน้ำสมุนไพรให้ร้านค้าในหมู่บ้าน ลูกค้าชอบกลิ่นหอมของใบเตย ป้าหานะคะ เพราะกลิ่นหอมจนแมวข้างบ้านมาดม ในพุทธศักราช 2568 ที่โฆษณาออนไลน์ชวนลงทุนง่ายๆ ความซื่อสัตย์เปรียบดังเกราะที่ปกป้องเรา ป้าลองสอนทักษะในชุมชนเหมือนชักครูที่เรียนรู้การค้า ป้าสอนเพื่อนบ้านทำน้ำมะนาวโซดาในงานชุมชน คิดค่าสอน 100 บาทต่อคน สอน 10 คน ได้ 1,000 บาท แถมเพื่อนๆดีใจที่ทำขายได้ ป้านึกถึงบทเรียนของชักครูที่เริ่มจากศูนย์ เขาใช้เวลาว่างฝึกทักษะ ป้าก็ทำได้ ป้าลองเรียนทำของตกแต่งจากขวดพลาสติกเก่า เอามาทำกระถางแขวนต้นไม้ ขายในงานวัดได้ชิ้นละ 50 บาท ชักครูยังสอนว่า ความซื่อสัตย์คือสมบัติล้ำค่า เขาไม่เคยโกงลูกค้า แม้จะได้กำไรน้อยในตอนแรก แต่ชื่อเสียงของเขาทำให้ลูกค้าหนาแน่น ป้าลองทำตาม ทุกครั้งที่ขายน้ำมะนาว ป้าใช้มะนาวสด ใส่น้ำตาลคุณภาพดี ลูกค้าบอกต่อจนป้าต้องตื่นเช้ามาทำเพิ่ม ป้าลองทำน้ำสมุนในเรื่อง ชาครูไม่หยุดที่อิสรภาพ
เขาค้าขายต่อจนร่ำรวย กลายเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียงในบาบิโลน เขาเริ่มจากส่งผ้า ต่อมาเปิดร้านเล็กๆ ขายเครื่องเทศและผ้าไหมจากเมืองไกล ลูกค้าไว้วางใจเพราะความซื่อสัตย์ของเขา เขายังช่วยชุมชนโดยสอนเด็กหนุ่มให้ค้าขาย ป้าคิดว่าเราไม่ต้องรวยขนาดนั้น แต่ถ้ามีเงินจากงานเสริมและวินัย ชีวิตก็คล้ายมีแสงสว่าง ป้าลองปลูกสมุนไพร เช่น กะเพราและโหระพา ในสวนหลังบ้าน ใช้เวลาวันละ2 ชั่วโมง เก็บขายในงานชุมชน ถุงละ30 บาท วันละ10 ถุง ได้300 บาท เดือนหนึ่ง9,000 บาท ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ ป่านึกถึงช่วงเวลาที่ต้องซื้อของให้หลาน ถ้ามีเงินสำรอง ใจจะเบาดั่งนกที่โบยบิน ป้าเห็นภาพวันนั้นที่เงินไม่พอจ่ายค่าไฟ งานเสริมมีเยอะในพุทธศักราช 2568 ถ้าเราซื่อสัตย์และขยันเหมือนชักครู ป้าชวนเพื่อนไปงานวัด เพื่อนคนหนึ่งลองสอนทำขนมไทย เช่น ขนมชั้น ใช้สูตรจากแม่ เธอสอน5 คน ได้เงิน500 บาท และทำขนมขายวันละ300 บาท เธอบอกว่ารู้สึกเปรียบดังได้ปีกใหม่ ป้านึกถึงบทเรียนของชักครูที่เปลี่ยนจากท่าเป็นพ่อค้า เราไม่ต้องเป็นทาสของหนี้หรือความกังวล ถ้าเริ่มก้าวเล็กๆวันนี้ ชาครูสอนว่า การเรียนรู้และงานเสริมคือสะพานสู่อิสรภาพ ทุกก้าวที่เริ่มต้นวันนี้คล้ายเมล็ดแห่งความพยายามที่งอกเป็นดวงดาวที่ส่องในใจ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ทุกวัยคือโอกาสใหม่ ขอบคุณจอร์จเอสเคลสันและวัฒนาวงศ์ฉัตรที่มอบเรื่องชาครู ไปต่อที่การรวมพลังชุมชนในส่วนถัดไปค่ะ เมื่อป้านึกถึงชักครูที่เปลี่ยนจากท่าเป็นพ่อค้า ความตื่นเต้นในใจป้าราวน้ำใจที่หลอมรวมเป็นแม่น้ำแห่งความมั่งคั่งเมื่ออ่านบทต่อไปในบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน เรื่องของชุมชนที่รวมใจกันสร้างความร่ำรวย ในบาบิโลนอันรุ่งเรือง พ่อค้าและช่างฝีมือไม่ได้เดินคนเดียว แต่รวมพลังกันเหมือนต้นไม้ที่ยืนเคียงในป่าเขียวขจี ในพุทธศักราช 2568 ที่บำนาญแทบไม่พอจ่ายค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาลพุ่ง การรวมกลุ่มกับเพื่อนบ้านเหมือนสายน้ำที่ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำแห่งความมั่นคง ป้าจะพาทุกคนไปดูว่า ชาวบาบิโลนและวัยเกษียณอย่างเราจะรวยไปด้วยกันได้อย่างไร ในบาบิโลนสมัยโบราณ ตลาดเต็มไปด้วยเสียงพ่อค้าตะโกนเรียกลูกค้าและกลิ่นเครื่องเทศลอยฟุ้ง วันหนึ่ง พ่อค้าผ้าชวนเพื่อนๆรวมเงินซื้อผ้าสวยจากเมืองไกลมาขายในงานเทศกาลใหญ่ ทุกคนลงขันคนละเล็กน้อย รวมได้เงินก้อนโต ซื้อผ้าคุณภาพสูง ขายได้กำไรท่วมท้น แบ่งกันรวยทั่วหน้า อีกกลุ่ม ช่างทำเครื่องประดับรวมตัวสอนกันทำกำไรทองคำ แต่ละคนฝึกฝนจนเก่ง ลูกค้าแห่ซื้อจนงานล้นมือ พวกเขายังรวมเงินซื้อเครื่องปั้นดินเผาจากหมู่บ้านใกล้เคียง มาขายในงานวัด ได้กำไรเพิ่มอีก ป้าฟังแล้วนึกถึงตอนเกษียณที่เงินขาดมือ ถ้ามีเพื่อนช่วยกัน ชีวิตคงง่ายขึ้นราวสายลมที่พัดพาความเหนื่อยล้า ป้าลองนำบทเรียนนี้มาใช้ในพุทธศักราช 2568 ค่ะ ป้าชวนเพื่อนบ้าน5 คนรวมกลุ่มทำของตกแต่งจากใบตอง เช่น พวงมาลัยใบตองสำหรับงานบุญ เราแบ่งงานกัน ป้าพับใบตอง เพื่อนคนหนึ่งมัดเชือก อีกคนออกแบบลายสวย วันแรกเราทำได้10 ชิ้น ขายในงานวัดชิ้นละ50 บาท ได้500 บาท แบ่งกันคนละ100 บาท ป้าหานะคะเพราะตอนทำเราคุยกันสนุกจนลืมเวลา สุดท้ายกลายเป็นงานเลี้ยงชิมขนม เดือนหนึ่งเราทำ100 ชิ้น ได้ 5,000 บาท ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ ป้าคิดถึงวันที่ต้องซื้อข้าวสาร เงินจากใบตองทำให้ใจเบาขึ้น ป้าคิดถึงชุมชนบาบิโลนที่แบ่งปันความรู้ ป้าชวนเพื่อนบ้านจัดกลุ่มแลกเปลี่ยนสูตรอาหาร เช่น สูตรน้ำพริกปลาทู เพื่อนป้าคนหนึ่งเก่งทำน้ำพริก เธอสอน10 คน คิดค่าสอน100 บาท ได้ 1,000 บาท ทุกคนเอาไปทำขายในงานชุมชน ขายได้คนละ300 บาทต่อวัน ป้าลองทำน้ำพริกตามสูตรของเธอ ใส่ปลาทูสดและพริกขั่วหอมๆ ขายได้วันละ200 บาท เดือนหนึ่ง6,000 บาท ช่วยซื้อของใช้ให้หลานได้ ป้าสร้างชื่อเสียงด้วยความใส่ใจ ลูกค้าบอกต่อจนต้องทำน้ำพริกเพิ่ม ป้าคิดถึงวันที่เหงาหลังเกษียณ การรวมกลุ่มทำให้ใจอบอุ่นราวนั่งหน้าเตาไฟ ในบาบิโลน
พ่อค้ายังรวมกลุ่มลงทุนใหญ่ เช่น ร่วมซื้อรถม้าขนของมาขายในงานเทศกาล กำไรแบ่งกันทุกคน ป้าลองชวนเพื่อนทำกระทงจากใบมะพร้าวในงานลอยกระทง พวกเรารวบรวมใบมะพร้าวจากสวน ทำกระทงสวยๆ ใส่ดอกไม้จากบ้าน ทำได้50 กระทง ขายอันละ30 บาท ได้ 1,500 บาท แบ่งกันคนละ300 บาท เงินนี้อาจดูน้อย แต่ช่วยซื้อข้าวสารได้2 ถุง ป้าคิดถึงวันที่ต้องจ่ายค่ายา ถ้ามีเงินจากกลุ่ม ทุกอย่างง่ายขึ้น ป้าลองทำพัดใบลานกับเพื่อน ใช้ใบลานจากวัด ทำพัดสวยๆ 20 ใบ ขายใบละ50 บาท ได้ 1,000 บาท แบ่งกันคนละ200 บาท ป้าหานะคะ เพราะพัดเย็นจนหลานเอาไปโบกเล่น ป้าคิดถึงบทเรียนจากบาบิโลนที่รวมกลุ่มสร้างความมั่งคั่ง ป้าชวนเพื่อนจัดกลุ่มทำสบู่สมุนไพร เช่น สบู่ขมิ้นจากสมุนไพรในสวน ลงขันซื้อน้ำมันมะพร้าวและสมุนไพร คนละ200 บาท รวม 1,000 บาท ทำสบู่ได้100 ก้อน ขายก้อนละ20 บาท ได้ 2,000 บาท แบ่งกันคนละ400 บาท เพื่อนๆ ยิ้มกว้าง บอกว่ารู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ ป้าลองทำของตกแต่งจากวัสดุเก่า เช่น ใช้กล่องไม้เก่าทำกรอบรูป ทุกคนช่วยกันทาสี ทำได้20 ชิ้น ขายชิ้นละ100 บาท ได้ 2,000 บาท แบ่งกันคนละ400 บาท เงินนี้ช่วยจ่ายค่าซ่อมจักรยานให้หลานได้ ป้าคิดถึงวันที่ค่าไฟพุ่ง ในพุทธศักราช 2568 ตลาดชุมชนและงานวัดเป็นโอกาสทอง ป้าชวนเพื่อนทำกลุ่มปลูกผัก เช่น ผักบุ้งและผักกาด ใช้พื้นที่ว่างข้างบ้าน ลงขันซื้อเมล็ดพันธุ์500 บาท เก็บผักขายในงานชุมชน ถุงละ20 บาท วันละ20 ถุง ได้400 บาท เดือนหนึ่ง 12,000 บาท แบ่งกันคนละ 2,400 บาท ป้าคิดถึงพ่อค้าบาบิโลนที่รวมกลุ่มซื้อของมาขาย เราไม่ต้องมีเงินมาก ถ้ามีเพื่อนและความคิดสร้างสรรค์ ป้าลองใช้ผ้าเก่ามาเย็บถุงผ้า ขายในงานวัดได้ใบละ80 บาท ทำ20 ใบ ได้ 1,600 บาท ช่วยจ่ายค่าซ่อมบ้านได้ ชุมชนบาบิโลนสอนว่า การแบ่งปันไม่เพียงสร้างเงิน แต่สร้างมิตรภาพด้วย ป้าลองจัดงานชุมชนเล็กๆ ที่วัด รวมกลุ่มทำของจากวัสดุรีไซเคิล เช่น ใช้ขวดพลาสติกทำที่ใส่ดินสอ ขายชิ้นละ30 บาท ทำ50 ชิ้น ได้ 1,500 บาท แบ่งกันคนละ300 บาท ป้าคิดถึงวันที่ต้องจ่ายค่าน้ำ การรวมกลุ่มเหมือนสายลมแห่งความสามัคคีที่พัดพาความกังวลไป ทุกคนในชุมชนช่วยกัน เหมือนเมล็ดที่งอกเป็นต้นไม้ใหญ่ เราไม่ต้องเก่งคนเดียว ถ้ามีเพื่อนเดินไปด้วยกัน เรื่องราวของบาบิโลนจุดประกายให้ป้าเห็นว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือมิตรภาพและโอกาสที่สร้างด้วยกัน ขอบคุณจอร์จ เอส เคลสัน และวัฒนาวงศ์ฉัตรที่มอบทเรียนชุมชนนี้ ไปต่อที่การบริหารหนี้ในส่วนถัดไปค่ะ เมื่อป้าเห็นพลังชุมชนที่รุ่งเรือง ใจป้าสว่างไสวราวแสงตะวันแห่งวินัยที่นำทางสู่อิสรภาพเมื่ออ่านบทต่อไปในบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน เรื่องของนายธนบดี ชายที่เปลี่ยนจากทาสหนี้สู่การเป็นนายธนาคารผู้มั่งคั่ง ในบาบิโลนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย เขาต้องเผชิญหนี้ที่เหมือนโซ่ระใจ ในพุทธศักราช 2568 ที่หนี้บัตรเครดิตและค่าสาธารณูปโภคเหมือนแขกไม่ได้รับเชิญ อยู่ยาวจนป้าต้องไล่ เรื่องของนายธนบดีสอนวัยเกษียณอย่างเราว่า การบริหารหนี้ด้วยวินัยคือก้าวสู่อิสรภาพของใจ ป้าจะพาทุกคนไปดูว่า เราจะเป็นนายตัวเองได้อย่างไร ในบาบิโลนสมัยโบราณ นายธนบดีเคยเป็นทาสที่แบกหนี้ก้อนโต เขายืมเงินจากพ่อค้าเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย เช่น เสื้อผ้าสวยและเครื่องประดับ จนหนี้ท่วมเหมือนหินกดทับอก เจ้าหนี้ตามทวงทุกวันจนเขานอนไม่หลับ วันหนึ่งเขาได้พบพ่อค้าผู้ใจดีที่สอนว่า ถ้าอยากหลุดพ้น ต้องจ่ายหนี้ก่อนใช้จ่าย นายธนบดีเริ่มทำงานหนัก รับจ้างขนของในตลาดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงดัง ได้เงินวันละหยิบมือ แต่เขานำเงินไปจ่ายหนี้ทันที ไม่เก็บไว้ซื้อของที่อยากได้ ป้าฟังแล้วนึกถึงตอนเกษียณใหม่ๆ ป้ามีหนี้ค่าไฟ 3,000 บาท และค่าน้ำ 1,000 บาท ใจหนักเหมือนแบกตะกร้าข้าวเต็ม นายธนบดีไม่หยุดแค่นั้น
เขาเรียนรู้วิธีจัดการเงินจากพ่อค้า เริ่มจดบัญชีรายจ่ายทุกวัน ดูว่าเงินรั่วไปไหน เขาตัดการซื้อของฟุ่มเฟือย เช่น เสื้อผ้าสวยแต่ใส่ครั้งเดียว แล้วหางานเสริม เช่น ซ่อมรถม้าและขายเครื่องปั้นดินเผาในงานเทศกาล ได้เงินวันละ10 เหรียญทอง เงินนี้เขาจ่ายหนี้จนหมด เขายังเจรจากับเจ้าหนี้ ขอผ่อนจ่ายหนี้ที่ค้าง สุดท้ายกลายเป็นนายธนาคารที่ทุกคนนับถือ ป้าตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก มันเหมือนนกที่โบยบินจากกรงหนี้สู่ท้องฟ้าแห่งความมั่นคง ป้าลองนำบทเรียนของนายธนบดีมาใช้ในพุทธศักราช 2568 ค่ะ ป้ามีหนี้ค่าไฟ 5,000 บาท จากเครื่องปรับอากาศที่เปิดบ่อยเกิน ป้าตัดสินใจจ่ายหนี้ก่อนใช้จ่าย ทุกเดือนป้าได้บำนาญ 12,000 บาท ป้าแบ่ง 3,000 บาทจ่ายค่าไฟทันที ที่เหลือค่อยซื้อของใช้ ป้าลองทำพวงมาลัยดอกมะลิขายในงานวัด ใช้ดอกมะลิจากสวนหลังบ้าน วันแรกทำได้10 พวง ขายพวงละ30 บาท ได้300 บาท ป้าหานะคะ เพราะต้องตื่นตี 400 ดอกมะลิ แต่เงินนี้ช่วยจ่ายหนี้ได้ เดือนหนึ่งป้าทำ100 พวง ได้ 3,000 บาท หนี้ค่าไฟหมดใน2 เดือน ป้าสร้างชื่อเสียงด้วยการใส่ใจ ลูกค้าชอบกลิ่นหอมของมะลิ ป้าคิดถึงนายธนบดีที่จดบัญชี ป้าลองจดรายจ่ายทุกวัน พบว่าซื้อขนมแพงไป500 บาทต่อเดือน ป้าตัดออก หันมาทำขนมกล้วยจากสวน อร่อยและฟรี ป้าชวนเพื่อนวัยเกษียณที่มีหนี้บัตรเครดิต เพื่อนคนหนึ่งหนี้ 10,000 บาท เธอลองทำน้ำยาล้างจานสมุนไพรจากมะกรูดในสวน ขายขวดละ50 บาท วันละ5 ขวด ได้250 บาท เดือนหนึ่ง 7,500 บาท ช่วยจ่ายหนี้ได้ครึ่ง เธอส่งน้ำยาให้ร้านค้าในหมู่บ้าน ลูกค้าชอบกลิ่นมะกรูด เธอบอกว่ารู้สึกเหมือนได้หายใจโล่งขึ้น นายธนบดีสอนว่า งานเสริมคือทางออกจากหนี้ ป้าลองทำน้ำสมุนไพรขิงจากขิงในสวน ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย ขายขวดละ30 บาท วันละ10 ขวด ได้300 บาท เดือนหนึ่ง 9,000 บาท ช่วยจ่ายค่าน้ำ 2,000 บาท และนี่ค่าซ่อมบ้าน 4,000 บาท ป้าคิดถึงวันที่ต้องซื้อของให้หลาน ถ้ามีเงินจากงานเสริม ใจจะเบาราวใบไม้ที่ลอยในน้ำ ป้าลองปลูกผักบุ้งในสวน ใช้เวลา2 ชั่วโมงต่อวัน เก็บขายในงานชุมชน ได้วันละ200 บาท เดือนหนึ่ง 6,000 บาท ช่วยลดภาระหนี้ได้ ป้าคิดถึงวันที่หนี้เหมือนเงามืด นายธนบดีตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น ป้าลองตรวจค่าสมัครแอปดูหนังที่ไม่ได้ใช้ เดือนละ300 บาท ป้าตัดออก เปลี่ยนมาดูรายการฟรีที่วัด ช่วยประหยัดปีละ 3,600 บาท ป้าชวนเพื่อนทำตาม เพื่อนคนหนึ่งตัดค่าสมัครแอปฟังเพลง เดือนละ200 บาท เงินนี้เธอเอาไปจ่ายหนี้ค่ายา 1,000 บาท ใจเธอเบาขึ้น ป้าลองซ่อมของใช้เก่า เช่น เก้าอี้ไม้ที่ขาหัก ใช้เงิน100 บาทซื้อสีและตะปู แทนซื้อใหม่ 2,000 บาท ช่วยลดหนี้ค่าบ้านได้ ในบาบิโลน นายธนบดีเรียนรู้จากความผิดพลาด เขาเคยยืมเงินโดยไม่คิด ป้าลองคุยกับเจ้าหนี้ค่าไฟ ขอผ่อนจ่ายเดือนละ 1,000 บาท เจ้าหนี้ยอม ป้าคิดถึงวันที่หนี้กดดัน การคุยอย่างซื่อสัตย์ช่วยได้ ป้าชวนเพื่อนที่มีหนี้บัตรเครดิต เพื่อนคนหนึ่งเจรจาขอจ่ายขั้นต่ำ 2,000 บาทต่อเดือน เธอรู้สึกเหมือนได้เริ่มใหม่ ป้าลองทำอาหารเอง เช่น ต้มผักรวมจากสวน ใส่ไข่นิดหน่อย อร่อยและถูก ช่วยประหยัดค่าอาหารเดือนละ 1,000 บาท ในพุทธศักราช 2568 หนี้บัตรเครดิตและค่ายาเป็นปัญหาใหญ่ ป้าลองทำของตกแต่งจากวัสดุเก่า เช่น ใช้กล่องไม้ทำที่ใส่ของ ขายในงานวัดได้ชิ้นละ50 บาท ทำ20 ชิ้น ได้ 1,000 บาท ช่วยจ่ายหนี้ค่าน้ำ ป้าคิดถึงนายธนบดีที่ทำงานหนักเพื่อหลุดพ้น ป้าลองใช้ผ้าเก่ามาเย็บผ้ากันเปื้อน ขายในงานชุมชนได้ใบละ100 บาท ทำ10 ใบ ได้ 1,000 บาท เงินนี้ช่วยจ่ายหนี้ค่าซ่อมจักรยานให้หลาน ป้าคิดถึงวันที่ต้องจ่ายค่ายา การมีเงินสำรองจากงานเสริมเหมือนแสงตะวันแห่งอิสรภาพ นายธนบดีสอนว่า การบริหารหนี้คือการควบคุมชีวิต เราไม่ต้องเป็นทาสหนี้ ถ้ามีวินัยและงานเสริม ทุกก้าวที่เริ่มวันนี้เหมือนเมล็ดที่งอกเป็นต้นไม้แห่งความมั่นคง
ไม่ว่าเราจะเผชิญนี่มากแค่ไหนวินัยและความพยายามจะนำทางสู่แสงสว่างเรื่องราวของนายธนบดีจุดประกายให้ป้าเห็นว่าอิสรภาพทางการเงินเริ่มจากใจที่ไม่ยอมแพ้ขอบคุณจอร์จ เคลสันและวัฒนาวงศ์ฉัตรที่มาบอกบทเรียนนี้ไปต่อที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตในส่วนถัดไปค่ะขณะที่ป้าซึมซับบทเรียนจากนายธนบดีความมุ่งมั่นในใจป้าบานสะพรั่งดุจดอกไม้แห่งปัญญาที่พลีบานในบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนเรื่องของชาวบาบิโลนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ว่าพ่อค้าหรือช่างฝีมือพวกเขาไม่เคยหยุดฝึกฝนทักษะใหม่ในบาบิโลนที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้คือลมหายใจแห่งโอกาสที่พัดพาความมั่งคั่งในพุทธศักราช 2568 ที่เศรษฐกิจถดถอยเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วการเรียนรู้ทักษะใหม่เปรียบดังแสงที่ส่องทางให้วัยเกษียณอย่างเราป้าจะพาทุกคนไปสำรวจว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไรในบาบิโลนสมัยโบราณตลาดคึกคักด้วยพ่อค้าที่ฝึกฝนการต่อรองและคำนวณบัญชีช่างฝีมือพัฒนางานทำเครื่องประดับจากทองคำและอัญมณีวันหนึ่งช่างทำรองเท้าชื่ออัสซูตัดสินใจเรียนทำเข็มขัดหนังจากช่างฝีมือเก่าเขาทุ่มเทฝึกฝนหลังงานทุกวันเริ่มจากเย็บเข็มขัดง่ายๆขายในงานเทศกาลได้กำไรวันละ5 เหรียญทองเขายังเรียนรู้การย้อมสีผ้าจากพ่อค้าสร้างสีสวยจนลูกค้าแห่ซื้อสุดท้ายเขากลายเป็นช่างฝีมือที่ร่ำรวยป้านึกถึงช่วงเวลาเกษียณใหม่ๆป้าคิดว่าอายุมากแล้วจะเรียนอะไรใหม่แต่ถ้าอัสซูทำได้ป้าก็ต้องลองอัสซูไม่หยุดแค่นั้นเขาปรับปรุงจากความผิดพลาดเช่นเข็มขัดชิ้นแรกที่เย็บไม่ดีเขาแก้ไขจนสมบูรณ์เขายังไปดูงานเทศกาลเมืองอื่นเรียนรู้วิธีทำของตกแต่งจากเปลือกหอยได้กำไรเพิ่มวันละ3 เหรียญทองเงินนี้เขานำไปลงทุนซื้อเครื่องมือใหม่งานของเขาโด่งดังทั่วบาบิโลนป้าตื่นใจเมื่อเห็นเรื่องนี้มันคล้ายลมที่พัดพาเมล็ดเล็กๆให้เติบโตเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งป้าลองนำบทเรียนของอัสซูมาใช้ค่ะป้าตัดสินใจเรียนใช้แอปขายของออนไลน์จากหลานวันแรกป้าสับสนกดผิดกดถูกป้าหานะคะเพราะสุดท้ายหลานสอนป้าจนงงไปหมดแต่หลังจากดูคลิปสอนฟรีใน YouTube ป้าลงขายกรอบรูปจากเปลือกหอยที่เก็บจากชายหาดขายชิ้นละ100 บาทวันแรกได้300 บาทเดือนหนึ่ง9,000 บาทช่วยจ่ายค่าไฟและค่าน้ำได้ป้าเห็นภาพวันนั้นที่ต้องซื้อของให้หลานเงินจากเปลือกหอยทำให้ป้ายิ้มกว้างป้านึกถึงบทเรียนของอัสซูที่เรียนจากช่างอื่นป้าชวนเพื่อนวัยเกษียณไปเวิร์กช็อปทำอาหารสมุนไพรที่วัดค่าเรียน200 บาทป้าเรียนทำน้ำพริกสมุนไพรจากขมิ้นและตะไคร้ขายในงานชุมชนขวดละ50 บาทวันละ5 ขวดได้250 บาทเดือนหนึ่ง7,500 บาทช่วยซื้อข้าวสารและของใช้ได้เพื่อนป้าคนหนึ่งเรียนทำขนมจากเวิร์กช็อปทำขนมครกสูตรโบราณขายวันละ300 บาทเธอบอกว่ารู้สึกดั่งย้อนวัยป้าสร้างชื่อเสียงด้วยความใส่ใจลูกค้าชอบรสชาติสมุนไพรของป้าอัสซูสอนว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสายป้าลองเรียนถ่ายภาพจากโทรศัพท์ผ่านคลิปออนไลน์ฟรีเริ่มจากถ่ายดอกไม้ในสวนป้าปรับแสงตามที่สอนอัปโหลดภาพลงแอปขายงานได้ภาพละ50 บาทเดือนแรกขายได้10 ภาพได้500 บาทเดือนต่อมาได้ 1,500 บาทช่วยจ่ายค่ายาได้ป้าหานะคะเพราะกลัวเทคโนโลยีแต่การลองเรียนทำให้ใจเบาขึ้นป้าชวนเพื่อนลองเรียนด้วยเพื่อนคนหนึ่งเรียนตัดต่อวิดีโอสั้นจากหลานทำคลิปสอนทำอาหารอัปโหลดลงแพลตฟอร์มได้เงินเดือนละ 2,000 บาทเธอบอกว่ารู้สึกเปรียบดังได้ปีกใหม่ป้าเห็นภาพวันนั้นที่อัสซูเรียนจากความผิดพลาดป้าทำกรอบรูปจากเปลือกหอยชิ้นแรกไม่สวยป้าดูคลิปสอนเพิ่มปรับใช้กาวและสีให้ดีขึ้นลูกค้าชอบจนต้องทำเพิ่มป้าลองเรียนทำเครื่องประดับจากลูกปัดเก่าร้อยเป็นสร้อยคอขายในงานวัดชิ้นละ100 บาททำ20 ชิ้นได้ 2,000 บาทช่วยซื้อของใช้ให้หลานป้าตื่นใจเมื่อสร้อยสวยจนเพื่อนบ้านขอซื้อป้านึกถึงช่วงเวลาที่ต้องจ่ายค่าไฟการมีทักษะใหม่ดั่งแสงที่ส่องในความมืดในบาบิโลนอัสซูเรียนรู้จากเมืองอื่นป้าลองไปงานชุมชน
ดูวิธีทำของจากวัสดุรีไซเคิลเช่นใช้ขวดพลาสติกทำที่ใส่ดินสอขายชิ้นละ30 บาททำ50 ชิ้นได้ 1,500 บาทช่วยจ่ายค่าซ่อมจักรยานให้หลานป้านึกถึงช่วงเวลาเหงาหลังเกษียณการเรียนรู้ทำให้ชีวิตมีสีสันป้าลองเรียนทำสบู่สมุนไพรจากเวิร์กช็อปชุมชนใช้มะกรูดและขมิ้นทำ50 ก้อนขายก้อนละ20 บาทได้ 1,000 บาทเงินนี้ช่วยจ่ายค่าน้ำได้ในปัจจุบันเทคโนโลยีและโอกาสใหม่มีมากมายป้าลองเรียนทำอาหารเพื่อสุขภาพเช่นสลัดผักจากสวนใช้สูตรจากคลิปออนไลน์ขายในงานชุมชนถ้วยละ50 บาทวันละ10 ถ้วยได้500 บาทเดือนหนึ่ง 15,000 บาทช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลป้าเห็นภาพวันนั้นที่อัสซูลงทุนซื้อเครื่องมือใหม่ป้าซื้อกล้องมือสอง 2,000 บาทเพื่อถ่ายภาพขายงานเงินจากภาพช่วยคืนทุนใน3 เดือนการเรียนรู้คล้ายเมล็ดที่งอกเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งจากชักครูที่เปลี่ยนจากทาสเป็นพ่อค้าชุมชนที่รวมพลังและนายธนบดีที่หลุดพ้นจากหนี้ป้าเห็นว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ลมหายใจแห่งการเรียนรู้จะพาเราไปสู่โอกาสใหม่ทุกทักษะที่เรียนวันนี้ดั่งดวงดาวที่ส่องทางในวัยเกษียณป้าอยากชวนทุกคนลองเรียนอะไรใหม่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปทำของฝีมือหรือถ่ายภาพแชร์วิธีเรียนรู้ของทุกคนในคอมเมนต์นะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์แชร์และติดตามช่องป้าไว้นะคะฝากสนับสนุนผ่านลิงก์บายมีอะคอฟฟี่จะได้มีแรงเล่าต่อขอบคุณจอร์จเอสเคลสันและวัฒนาวงศ์ฉัตรที่มาบทเรียนแห่งบาบิโลนครั้งหน้าป้าจะสรุปทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนรวยและมีความสุขค่ะเมื่อป้าปิดหน้าบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนหัวใจป้าเต้นแรงราวสายน้ำแห่งปัญญาที่ไหลหลอมรวมคลิปนี้พาเราเดินทางจากชักครูผู้เปลี่ยนจากทาสเป็นพ่อค้าด้วยงานเสริมและวินัยสู่พลังชุมชนที่เหมือนต้นไม้ใหญ่รวมกลุ่มทำของขายในงานวัดป้าทำพวงมาลัยใบตองได้เดือนละ 5,000 บาทแล้วนายธนบดีที่สอนให้บริหารหนี้ป้าจ่ายหนี้ค่าไฟ 3,000 บาทจากน้ำมะนาวโซดาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตป้าเรียนใช้แอปจากหลานขายกรอบรูปเปลือกหอยได้ 9,000 บาทต่อเดือนทุกเรื่องราวเหมือนเมล็ดที่งอกเป็นความมั่งคั่งในปัจจุบันที่ทุกอย่างแพงบทเรียนจากบาบิโลนคือแสงสว่างเริ่มจากก้าวเล็กๆเช่นเก็บเงิน 10% ทำน้ำสมุนไพรขายรวมกลุ่มกับเพื่อนและเรียนทักษะใหม่วัยเกษียณไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสป้าอยากชวนทุกคนลองทำตามแชร์เรื่องราวของทุกคนในคอมเมนต์นะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์แชร์ติดตามช่องป้าและสนับสนุนผ่านลิงก์บายมีอะคอฟฟี่จะได้มีแรงชงน้ำมะนาวเล่าต่อขอบคุณจอร์จเอสเคลสันและวัฒนาวงศ์ฉัตรที่มอบภูมิปัญญานี้ครั้งหน้าป้าจะพาไปสำรวจเคล็ดลับใหม่เจอกันนะคะเคยฝันถึงวันที่เงินไม่ใช่ปัญหาในวัยเกษียณไหมคะสวัสดีค่ะป้ารัตนาวดีกลับมาแล้วในพุทธศักราช 2568 ค่ารักษาพยาบาลพุ่งหนี้บัตรเครดิตเหมือนเงามืดแต่ป้าค้นพบภูมิปัญญาจากบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนที่เปลี่ยนชีวิตจากศูนย์สู่ความมั่งคั่งอยากรู้เคล็ดลับไหมคะลองนึกถึงชักครูท่าที่พลิกชีวิตด้วยงานเสริมเขาขายของในตลาดบาบิโลนเก็บ 10% จนรวยป้าลองทำน้ำมะนาวโซดาขายในงานวัดได้เดือนละ 15,000 บาทช่วยจ่ายค่าไฟอยากรู้วิธีเริ่มงานเสริมแบบป้าไหมแล้วพลังชุมชนล่ะชาวบาบิโลนรวมกลุ่มซื้อของมาขายรวยกันทั้งหมู่บ้านป้าชวนเพื่อนทำพวงมาลัยใบตองได้เดือนละ 5,000 บาทซื้อข้าวสารได้สบายอยากเห็นวิธีรวมพลังให้รวยไหมนี่กดดันนายธนบดีสอนว่าจ่ายหนี้ก่อนใช้จ่ายป้าทำพวงมาลัยมะลิลดหนี้ค่าไฟใน2 เดือนและการเรียนรู้ตลอดชีวิตป้าเรียนใช้แอปจากหลานขายกรอบรูปเปลือกหอยได้ 9,000 บาทต่อเดือนอยากเปลี่ยนชีวิตให้อู้ฟู่ไหมไปดูคลิปเต็มที่ช่องป้าเลยค่ะคลิกตอนนี้เพื่อเรียนรู้วิธีรวยจากบาบิโลน
กดไลค์แชร์ติดตามช่องป้า และสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee จะได้มีแรงชงน้ำมะนาวเล่าต่อ อย่ารอช้า คลิปเต็มรอคุณอยู่ค่ะ